อบเราสนใจคนเนี้ยเราแสดงออกมาไม่นี่เป็นแบบยุคเก่าผสมยุคใหม่ก็ถ้าชอบเราจริงๆก็ต้องจีบเราปะชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ก็จริงๆแฟนไม่ได้เยอะมากแบบแฟนคนนึงพี่กุ้ยแบบ4 ปี4 ปี4 ปีอย่างเงี้ยกลัวอายุเยอะเหมือนกันเนาะนี่คือคนที่จะมีในชีวิตที่เฮลตี้พูดจริง ใช่เขาคุยกับตัวเองแล้วอ่ะหยุดนะที่บ้านพี่ไม่ได้คุยกับตัวเองหน้ากระจกแบบพูดอย่างนี้นะพี่คุยแบบในหัว2 ปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้บกพร่องเลยแล้วเรามีความสุขกับเขาทุกวันเลยทุกวันที่อยู่ด้วยกัน แต่เขามาเฉลยว่าไอ้2 ปีที่ผ่านมาเขามีอีกบ้านหนึ่งมาทั้ง2 ปีแล้วอย่างสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ยังไงไหนเล่านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆค่ะ สวัสดี อยากให้ ค่ะ พี่คริสมาตั้งแต่ปีแรกที่ทำรายการนี้แต่ว่า จริงเหรอตั้งแต่ปีแรกเลยเหรอ คือคิวแรกเขาอยู่ในลิสต์มาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่ามันยังไม่มีจังหวะให้เราได้เจอกันคิวยังไม่ได้ ขอบคุณน้องๆมากที่แบบชวนแล้วชวนอีกเพราะว่าคิวไม่ตรงกันสักทีได้เจอสักทีเมื่อกี้ ได้เวลาประจวบเหมาะของเรา คุยเรื่องความรักค่ะพี่คริสวันนี้สถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไง โสดแต่ชมพู โสดแต่ชมพู แปลว่าโสดแต่หัวใจสีชมพู แปลว่าอะไรมีคนคุยเหรอ ไม่ใช่ฟังนะคือจริงๆแล้วอ่ะหัวใจเราอ่ะมันจะต้องสีชมพูตลอดไม่ได้แปลว่ามีแฟนหรือไม่มีแฟนแต่ยูต้องรักษาใจยูให้มันเป็นสีชมพู เพราะถ้ายูมันไม่สีชมพูยูตายค่ะแปลว่า ตอนนี้เป็นสีอะไรคะ หนูโสดแต่หนูหัวใจสีอะไรลูก พี่คิสเขาสีชมพูแดง เห็นไหมล่ะสดใสกว่าอีกเห็นไหมล่ะ เลือด เลือดออก พี่เคยชอบตัวเองตอนมีความรักหรือตอนโสดอิสระมากกว่ากันหรือ ชอบทั้งสองชอบทั้งสองคือชีวิตคนเราอ่ะมันจะโสดบ้างไม่โสดบ้างไม่เป็นไรไม่ต้องไปเครียดกับมันมากเว้ยเพราะคนอาจจะชอบเป็นแบบว่าอุ้ยมันวาเลนไทน์แล้วอะโสดนะกูโสดกูกินข้าวกับใครหนูและเพื่อนๆมึงฟังนะมึงกินข้าวคนเดียวบ่อยค่ะมึงวันวาเลนไทน์คือจะ มันไม่เป็นไร 14มีทุกเดือนฟังนะอย่างเงี้ย เราพี่คิดว่าดู enjoy ชีวิต enjoy อิสระของ ถ้าในเรื่องความรักก็คือโสดบ้างไม่โสดบ้างมันก็เป็น experience ไงมันเป็นประสบการณ์ที่แบบทุกๆคนให้ความสุขกับเราแล้วก็เวลาแยกกันอะพอเริ่มโตแล้วอะมันจะแยกกันด้วยดีเว้ย เข้าใจ ใช่ สติอะนะ มันจะแบบเหมือนนั่งคุยกันนะแต่ตอนเด็กๆมันจะเป็นแบบวีนเป็นโยนของเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะทุกคนก็ต้องเคยผ่านพวกนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็แฟนเก่าทุกคนก็เป็นเพื่อนหมดเลยอะแล้วเราก็ไปฮัลโหลแฟนใหม่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีศัตรูในเรื่องความรักก็ดี อุ้ยแต่พี่คริสกับพี่พลอยเหมือนกันเลยเนาะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ คือไม่ได้บอกว่าคนที่เป็นเพื่อนไม่ได้อ่ะแบบเป็นคนแย่นะคือคนที่เป็นเพื่อนไม่ได้อ่ะบางทีเขาเลิกกันเพราะว่ามันโหมันทำกูซักขนาดนี้จะให้แบบไปดีกับมันทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ของพี่กุ้ยพี่กุ้ยทำเขาบ้างเขาทำพี่กุ้ยบ้างอย่างเงี้ยใช่แล้วพอสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องแบบพี่ไม่ได้ขโมยของกันไม่ได้แบบว่าไม่ใช่การทำขโมยของวะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องแค้นมันเป็นเรื่องระหว่างเราที่แบบมันให้อภัยได้อะพอผ่านเวลาไปแล้วอะพี่กุสดันไปจำแต่สิ่งที่ความสุขที่เขาเคยให้พี่กุสมาที่พี่กุสเคยอยู่กับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยโลกที่เราเคยสร้างด้วยกันแล้วเราก็ได้ใช้ในช่วงเวลานั้นไปด้วยกันแล้วไงพอมันหมดเวลามันก็แค่จัสหมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ไม่เป็นเพื่อนทำไมจริงคุสไม่ได้เก่งกว่าใครนะคุสแค่เล่าสิ่งที่คุสเคยเจอแล้วก็อัดแอปกับตัวเองมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราอยู่บนโลกใบนี้นานแล้วไม่พี่ไม่ใช่ใช่ปะแต่หนูก็ไม่ได้พี่ดูเป็นคนเซลฟ์แอนาไลซิ่งอะดูคุยกับตัวเองใช่ดูคุยกับตัวเองว่าเรารู้สึกอะไรเงี้ยพอออกมาแทนที่เราจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในโลกสีเทาแบบว่าเมฆคลุมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยทำไมเราไม่รู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเองที่เราออกมาได้วะแล้วเรากลับไปมองสิ่งที่ดีๆก่อนที่เราจะทะเลาะกับเขาอะว่าตอนเราจีบกันอะทำไมเราถึงชอบคนคนนี้มันไม่ใช่ทุกคนนะเว้ยที่เดินเข้ามาหาเราแล้วเราจะชอบเขาว่ามันต้องมีสปาร์กอะไรบางอย่างปะเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นอะเราได้ใช้บุญร่วมกันไปแล้วอะพี่กุ้ยชอบตัวเองตอนมีแฟนเพราะว่าเหมือนมีอเจนดาเหมือนมีอเจนดาว่าตื่นมาฉีบในการใช้ชีวิตเดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยชอบตัวเองตอนโสดเพราะว่าก็มีอเจนดาให้กับตัวเองเหมือนกันแต่ว่ามันกลายเป็นว่าอเจนดานั้นโฟกัสที่เราคนเดียวทีนี้เราอยากรู้ว่าเราตอนเป็นแฟนที่พี่บอกพี่เป็นแฟนแบบไหนแล้วแต่คนก็คือถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบ above เราอะแล้วเราแบบชอบเขาตรง
มึงเขาเอากูอยู่สุดๆเลยอะเขาเป็นจัดแจงเขานั่นนี่กูจะปล่อยให้เขาทำเลยค่ะกูจะปล่อยให้เขาทำเลยค่ะแล้วเขาจะรู้สึกแบบได้ทำได้ลูก มัสคูลินิตี้ใน ใช่แต่เราก็จะมีรีเควสอะไรบางอย่างเพื่อให้แบบว่าการจัดแจงของเขามันดูยากขึ้นนิดนึงกูเคยนะ แกล้งแบบที่รักรีโมทมันกดไม่ติดนะรีโมทแอร์มันกดไม่ติดนะซึ่งกูเอาแบตออกค่ะ เพื่อให้ชีวิตไม่ชาเลนจ์ขึ้นนิดนึงเหรอ ไม่ใช่ชาเลนจ์ไปหมดได้ไหมเขาก็บอกไหนดูหน่อยครับมันเป็นอะไรอ่ะไหนก็ไปดูที่แอร์ก่อนเหลือนี้แบตหมดอ่ะเปิ่มอ้าวแบตมันหายไปอันนึงอ้าวพี่แบตมันหายไปไหนอันนึงอ่ะ แอบมากคุณแม่ อันนี้ไปอ่านหนังสือ พี่ มา เป็นคนสนุกเหมือนกันนะ แล้วเฉลยไหมตอนหลัง เฉลย เฉลย ด้วยตอนหลังก็หัวเราะเพราะอันไม่ไหวเหมือนกันไงก็หัวเราะ แกล้งเขา แล้วก็เฉลยเขาว่าก่อนที่จะมีแฟนอะเจนสุดาบอกว่ามึงเอาหนังสือนี้ไปอ่านนะแล้วเป็นหนังสือแบบว่า Why Men Love Bitches เคยเห็น แล้วมันมีแบบพารากราฟหนึ่งที่เขียนบอกว่า sometimes you have to be stupid you have to be stupid to make guys feel like they must กูก็เลยเอาไงดีวะวันนี้ลองเล่นๆลองเล่นๆ รีโมทให้สเปซสถาน ทำ การณ์ สร้างสถานการณ์ให้สตูปิดแล้วก็หัวเราะแล้วก็บอกนางแล้วก็กลายเป็นอะไรรู้ป่ะกลายเป็นกอดคือชิเป็นกอดฉันไม่ต้องแกล้งโง่ก็ได้ครับผมรักคุณที่คุณเป็นคุณเขานี่ก็มีมุมกูก็ได้ทั้งหมด เลิศจด เล่น นี่ เกิดหนึ่งสองสามใช่ปะ แต่ว่าฉันว่าการทำอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตคู่มันมีโมเมนต์ด้วย มันใช่ ไห มันมีโมเมนต์ ไม่แต่มันโป๊ะตรงที่เราต้องห้ามเฉลยจริงๆแล้วคือพี่อะไม่รู้จะทำยังไงพี่ก็เลยเอาแบตออกพี่ก็คือทนไม่ไหวพี่ก็หัวเราะแล้วพี่ก็เฉลย แต่มันก็น่ารักอีก เฮ้ยแต่หนูว่าอย่างงี้ก็ใช่ โทรบอกเจนบอกมึงนี่มันไม่ได้เรื่องเลย เอาหนังสืออีกเล่มหนึงไปอ่านไปอย่างเงี้ยคือมันด่า เป็นน่ารักอีกแบบเป็นน่ารักอีกแบบ แล้วจริงๆแล้วด้วยสเปคเราไทป์เราคิดว่า prefer แบบไหน above เท่าเป็นแบบให้แค่หน่อยหรือยัง เอารูปลักษณะก่อนไหม นี่เราภายนอก ที่คำนวณมานะคือทุกคนไม่มีใครเหมือนกันเลย ทุกคนก็จะมีคาแรคเตอร์ของตัวเอง แต่ว่ารูปลักษณะภายนอกอะของคริสอะคริสจะรู้สึกว่าคริสโดนดึงดูดด้วยคนที่ดูแลตัวเองนิดนึง หรือถ้าไม่เป็นแบบนั้นอะเขาก็ต้องมีอะไรที่เป็นเนิร์ดนิดนึงอะไม่ว่าจะ passion อะไรอย่างเงี้ย มีแพชชั่นมีแอมบิชันที่จะแบบไปถึงมีความฝันที่เขาแบบตั้งใจทำงาน หรือเขาเป็นคนเก่งอะไรบางอย่างที่แบบเก่งมากๆที่แบบว่าเราแบบ แอดไม เฮ้ย ค์ ว้าวอย่างเงี้ยใช่ แม่อยากรู้นี้แล้วมี red flag ไหมแบบ มีคนแบบ ไม่ นี้ ได้เลย เลย ขี้เกียจไม่มีความฝันและ ไม่มีความฝันนี้มัน พวกน้องก็ทนไม่ได้หรอก ถูกปะเพราะพวกน้องอะขยันทำงานกันทุกคน ถ้ายังไม่มีความฝันที่แบบไกลๆว่าอุ้ยแบบฉันจะประสบความสำเร็จอันนั้นไม่เป็นไรแต่ว่ามันต้องมีแพชชั่นที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อทำอะไรทุกวัน มีออบเจกตีฟในชีวิต ใช่มีออบเจกตีฟนิดนึงอะคือไม่ใช่อยู่แบบหายใจทิ้งคืออยู่รู้หรือเปล่าว่าชีวิตเราอยู่กันแค่10,000 กว่าวัน20,000 กว่าวันนึกออกปะชีวิตเราแบบมันมีความสุขได้ด้วยตัวเราอะโดยที่เราควรจะไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นอะถ้าไม่มีเขาอะใครจะเดินเข้ามาหรือเดินออกไปอะชีวิตเราต้องดีเหมือนเดิมเพราะว่าเกิดตายคนเดียวค่ะแยกส่วนก่อนว่ายูชอบผู้ชายคนนี้ เพราะว่าเขาพายูไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ พายูไปผจญภัยสิ่งใหม่ ๆ ที่ยูไม่เคยเจอยูชอบสิ่งไหนพวกนั้นบ้างพอไม่มีเขาแล้วอ่ะยูคอลเลกสิ่งพวกนั้นที่ยูชอบอ่ะกลับมาใส่เข้ามาในชีวิตยูไปเจอคนใหม่ยูคอลเลกอีกจนสุดท้ายอ่ะยูจะได้ตัวยูเองที่แข็งแรงเว้ยว่า ใครเข้ามาใครออกไปเราจะได้เลือกด้วยตัวและหัวใจเราเอง แล้วอยากรู้ว่าเราเป็นคนสมมติว่าเราช อัน อบ นี้ถ่ายรายการอยู่ปะคะเนี่ยหรือว่าเราคุยกัน จริง มันเมาจริงมันเมาจริง อยากรู้ว่าเวลาเราชอบเราสนใจคนเนี้ยเราแสดงออกมา ไม่นี่เป็นแบบยุคเก่าผสมยุคใหม่ ยังไงเราไฮบริดยังไง พลอยบางทีก็มีความหัวโบราณนะพี่คริสอะก็หัวโบราณเหมือนกัน คือเราโตมากับต้องคีปอะน้องรุ่นพี่คริสอะมันต้องคีปไงคือ มันแบบมันไม่มีศักดิ์ศรี เข้าใจ คือมันแบบก็ถ้าชอบเราจริงๆก็ต้องจีบเราปะ ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยแซ่ แต่พอโลกมันเริ่มเปลี่ยนไปจนอีโวมาถึงตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่าถ้าเรา close มากอ่ะผู้ชายเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาเหมือนกัน มันก็ต้องมีทรายให้เขาแบบว่าให้เขาแบบว่าอุ้ยกูเข้าไปได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยกูจะไม่โดนถีบออกไปเนาะ เล่นอยู่นะ ใช่ กลายเป็นว่าผู้หญิงมันก็ต้องเรียนรู้ว่าไม่ให้มีจริตอะไรเพิ่มขึ้นบางอย่าง เพื่อที่จะให้ผู้ชายรู้โดยที่ยังไม่หล่นไปน่าเกลียดใช่ป่ะอ่ะอีโวมาอีก สมัยนี้เขาบอกว่าเราต้องเอาตัวไปอยู่ในที่ที่เปิดโอกาสให้เขามาจีบเรา หนูไม่ได้จีบ หนูแค่เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เปิดโอกาสให้เขาจีบ
ด้วยเนาะ ถูกไหมแต่พี่อะไฮบริดตรงที่ก็กูไปยืนตรงนี้แล้วไอ้พวกที่แบบเหมือนสมมติ DM มาว่าแบบว่าวันนี้สวยจังเลยครับแล้วจะให้ตอบว่าอะไรอะถ้าเป็นผู้หญิงยุคสมัยนี้ที่เขาไม่ไฮบริดอะเขาก็เป็นแบบว่าพี่ชอบเหรอคะวันนี้พี่ก็หล่อเหมือนกันนะคะ สมมติเนาะอะไรก็ได้แต่กูตอบไปว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยแต่ก็ไม่ยังตอบนะไม่แต่ว่าผู้ชายอาจจะคิดไงว่าเอา close หรือ ขอบ เปล่า คุณนี่คือกูหรือกูตอบไม่ได้วะหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ใช่ แต่ประเด็นคือมันไม่ได้มีคนเดียวไงเราก็แล้วจะให้เราทำยังไงหวานทุกคนเหรอมันก็น่าเกลียดอีกเพราะว่าอีผู้ชายเขาก็คุยกันนะน้อง เข้าใจจริง นี่ก็คือความไฮบริดก็เลยโสดด้วยความสาวของตัวเองเลยค่ะ อยากรู้ว่าสมมติว่าไม่ชอบ จะตอบว่าอะไรที่ไม่ใช่ขอบคุณค่ะ พี่ก็จะตอบยิ้มเป็นอีโมจิยิ้มไปซึ่งก็เหมือนกันกับขอบคุณค่ะ อุ๊ย เนี่ยมันก็คือ ๆคนดูไม่ค่อยออกเว้ย อ๋อแต่มันก็ละเอียดอ่อน ใช่ จริง เราจะให้พี่ทำไงอะก็คือแบบไม่ตอบก็เลวอีกเพราะเขาเห็นว่า read ค่ะ เออ แล้วก็คือถ้าไม่ตอบเสร็จแล้วเขาจะคิดว่าอะไรเขาจะคิดแค่คิดว่าตัวเองสวยมากหรอแบบเยอะเกินอย่างเงี้ยโดนด่าอีกเยอะเกินสวยจัดเลยอย่างเงี้ยคือโดนด่าอีกทำไงทำอะไรก็ไม่ได้กูส่งอีโมจิก็ไม่ได้กูส่งขอบคุณค่ะก็ไม่ได้อีกคือกูก็ไม่รู้จะส่องแสงทางไหนแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้จะไปทางไหน ใช่แค่อยากรู้ว่าการเกิดเซลฟ์เลิฟเกี่ยวกับตัวเองของพี่แบบเนี้ยมันค่อยๆสร้างมาจากอะไรมีจุดเปลี่ยนใหญ่ทางความคิดเกี่ยวกับความรักของพี่ไหมคะ lesson learn มาเรื่อยๆก็ โอเค เพราะว่าเราไม่เคยเข็ดกับความรักไง คือเราไม่เคยไม่อยากมีความรักค่ะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนอ่ะจะให้ lesson ไม่เหมือนกันใช่ มันก็ค่อยๆเรียนรู้พี่กุ๊ไม่เก่งนะพี่กุ๊จริง ๆ แฟนไม่ได้เยอะมากแบบแฟนคนหนึงพี่กุ๊แบบ4 ปีครบ อย่างเงี้ นาย น กลัวอายุเยอะเหมือนกันเนาะและเกิดแล้วแฟนเด็กแฟนมันนานอะเราจะนับ แรงมานาน มันก็แบบ20 ปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้าเกิดเราทำพลาดไปใน relationship นั้นอะไรอย่างเงี้ยในการอกหักครั้งนั้นอ่ะมันจะเสียใจทวีคูณเพราะว่าการทำผิดของเราไม่ใช่แปลว่าเราตั้งใจจะไปทำให้เขาเจ็บ นอกจากเขาเจ็บแล้วเราเจ็บด้วยนึกออกปะเพราะเราก็เสียใจด้วยเราก็เสียเขาไปด้วยเราก็เสียแบบเสียตัวเองด้วยเสีย relationship ที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยไออันที่เขาทำเราเจ็บอ่ะตอนแรกก็จะเสียใจแต่ว่าก็จะมานั่งย่อยกับตัวเองว่าเราเสียใจเพราะอะไรเราเสียใจเพราะว่าเราอกหักจากผู้ชายคนนี้ หรือเราอกหักจากสิ่งที่เราจิ้นเข้าไปในหัวว่าถ้าเราอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วเราจะมีอนาคตที่เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้พอมันย่อยได้ว่าอ๋อเราดันไปวาดฝันแล้วว่าแบบเป็นแฟนกันอีกปีนึงเดี๋ยวเราจะแต่งงานแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีลูกแล้วเราจะจูงลูกไปเรียนบัลเล่ต์ด้วยกันแล้วคุณจะอยู่บ้านแบบนี้นั่งรถแบบนี้นั่นนี่นู่นพอมันเลิกปุ๊บเราอกหักจากชีวิตเราที่เราอ่ะจิ้นเข้าไปในหัวอ๋ออย่างนี้แปลว่ากูก็ทำชีวิตกูให้ดี แล้วมันเป็นใครที่ให้ความรักที่ดีกับเราเราก็สามารถมีชีวิตที่เราเคยจิ้นได้นี่หว่าจิ้นกับตัวเองอะนะโอเคค่ะ จบละ นี่คือคนที่จะมี relationship ที่ healthy ที่พูดจริง ใช่ใช่ แต่ว่าเขาคุยกับตัวเองเยอะ แล้วอ่ะ หยุดนะที่บ้านพี่ไม่ได้คุยกับตัวเองหน้ากระจกแบบพูดอย่างนี้นะ พี่คุยแบบในหัว แล้วคนเดี๋ยวเขาไม่ใช่แบบมันมีสิทธิ์มากเพราะกูคุยกับต้นไม้บ้างกูคุยกับหมาบ้าง หนูคะบ้านที่คุยสั่งมันมีแค่นี้หนูอยู่มาทุกที่แล้ว ถ้าเกิดว่าหนูอยู่ไม่ได้หนูก็ตายไปเลยแต่ที่หนูตายแล้วหนูต้องสู้เพราะว่าน้องก็ตาย อุ๊ยร้านเนี้ยคนก็จะเอาไปพูดแล้วก็แบบพี่คุยกับตัวเองไม่ใช่กูคุยในนี้ค่ะ คุยอยู่ในสมอง เพื่อนๆโอเคนะ แล้วเราในวันเนี้ยพอมันมีเรื่องจิ้มไปในหัว เรื่องการแต่งงานเรามองยังไงกับเรานะวันนี้ พอตัวเองเราแข็งแรงแล้วอ่ะเรามีสิทธิ์เลือกว่าใครจะเข้ามาเพื่อทำให้เรามีความสุขและเราทำให้เขามีความสุขอะมันเลยกลายเป็นว่าเรามีเวลาที่จะselectคนที่จะจัดอีเวนท์ที่ใช้ชื่อว่างานแต่งงานแต่ก่อนหน้าที่ตัวเราจะแข็งแรงอ่ะ25 ถึง 35 ทุกคนก็จะแบบบือมากเรื่องแต่งงานแล้วเราบวกกับเราอ่ะไปงานแต่งงานของเพื่อนเป็นเพื่อนเจ้าสาวแบบเยอะเกินแกมันก็จะเป็นแบบเราเป็นคนไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอทำไมแบบเราไม่ได้แต่งงานเหมือนเพื่อนบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพื่อนก็จะพูดตลอดว่าของมึงคนต่อไปค่ะมึงออกไปรับดอกไม้ค่ะมึงออกไปรับดอกไม้ค่ะมันรู้สึกว่ากลายเป็นกดดันแต่ถ้าก้อยถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไงรู้สึกว่ามีความโชคดีนิดหนึ่งที่ไม่ได้รีบเพราะสามารถแต่งไปได้ครั้ง2 ครั้งแล้วบางทีพี่กุศผิดบางทีเขาผิดนะคือไม่รู้ข้างบนช่วยหรือว่าเป็นดวงของเราถ้าแต่งไปตอนนี้อาจจะเลิกแล้วก็ได้ คือพอเหมือนถอยออกมาแล้วเราเห็นความเป็นจริง แต่ตอนนั้นเสียใจแล้วก็ผิดหวังนะ of course เหมือนผู้หญิงทั่วไปอะไรเงี้ยเราเองก็อยากแต่งงานแต่ว่าเรารอได้ เพราะว่าตอนนี้พออายุเยอะแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลูกแล้วไง อยากรู้ว่าแล้วถ้าณวันนี้
ความอดทนของเรา สมมุตินะแต่งงานแล้ว แต่งงานแล้ว ยังไม่มีลูกสมมติเจอเรื่องนอกใจ หรือนอกกายหรืออะไรเงี้ยเราเป็นคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เอาเวอร์ชั่นแต่งกับไม่แต่งแตกต่างกันหรือไม่หรือเหมือนกัน นอกกายถ้ายังไม่แต่งงานไปได้เลยแต่ถ้าแต่งงานแล้วเราต้องดูอายุเราด้วย เราเสิร์ฟเขาได้หรือเปล่า เรายังอยากเสิร์ฟเขาเปล่า บางทีนอกกายของผู้ชายอ่ะคือคริสไม่ได้พูดเพื่อที่จะให้ทุกคนยอมนะ คือมันก็แล้วแต่คนแต่ว่าถ้าถามคริสตอนนี้คริสยังไม่ได้เจอกับตัวไงคริสก็จะคำนวณเพื่อให้ความแฟร์นิดนึงสมมติแต่งงานไปแล้วพี่คริส60อ่ะแล้วสามีพี่คริสก็60อย่างเงี้ยแล้วเขายังจะนอกกายอยู่อย่างเงี้ยเราเสิร์ฟเขาได้หรือเปล่าถ้าเราเสิร์ฟเขาไม่ได้อ่ะแล้วเขาทำทุกอย่างเหมือนเดิมอะเขายังดูแลบ้านทุกอย่างดีดูแลเราดียังให้ความรักเราดี แต่เพียงแค่ว่าตัวเราก็ต้องผิดด้วยเหมือนกันที่เราเสิร์ฟเขาไม่ไหวแล้วอ่ะก็เอาเข้าบ้านมาเลยอยู่ตรงเนี้ยได้เลยเอาให้เห็น ก็พี่ก็จะรู้สึกว่าแฟร์อินนัฟกับธรรมชาติของเพศของ ใช่ มนุษย์ แต่ว่ารับรู้ขนาดนั้นนะอีน้องผู้หญิงคนนั้นก็ต้องห้ามร้ายกับฉันนะอย่าละครนะอย่ามาละครนะ แต่ว่าถ้าสมมติเรายังเสิร์ฟได้อยู่อะแล้วเขานอกกาย เราก็ต้องดูด้วยว่าเรา เสริมได้ดีไหม เราทำหน้าที่ของเราได้แบบไหน ฮอร์โมนผู้ชายมันมีนิดมากกว่าผู้หญิงอะเหมือนตอนที่เราเด็กๆอะเพื่อนชะนีทั้งหลายอะจะมานั่งคุยกันว่าอีพวกผู้ชายมันโตช้ามันแบบมันซื่อบื้อมันโตช้าใช่ป่ะเวลาผู้หญิงด่าผู้ชายมันโตช้ามันแบบพวกเรามีเหตุผลกว่าค่ะอย่างเงี้ยพวกเราอะใช่ป่ะเราก็จะพูดกับเพื่อนผู้หญิงแบบนี้ แต่เนี่ยพอตอนแก่อะผู้ชายฮอร์โมนเขาหมดช้ากว่าเราเยอะ เขาก็ยังไม่หมด โอเคเข้าใจ โตอยู่ โอเค แล้วถ้านอก โอเค ใจล่ะ อันนี้คือแต่งงานแล้วถูกปะ นี่คือแต่งงานแล้วเขาก็อยู่ อันนี้คือเรื่องนิทานทั้งหมดนะคะ ไม่ เด็ก มี ๆ ไม่มีอะไรเรื่องจริง ก็ถ้าสมมติเขามีอยู่บ้านหนึ่งแล้วเขาก็รักบ้านนั้นมากแต่เขาก็รักเรานะแล้วเขาก็ ใครมาก่อน เรามา พี่ ก่ มา อน พี่ อ๋อเรามาก่อน พี่ต้อง แล้วอยู่ดีวันหนึงเขาก็มาสารภาพว่าจริงๆเขามีอีกบ้านหนึ่งแต่เขาก็ไม่ได้อยากทิ้งเรานะคืออยากให้อยู่ accept ได้ไหม ออกสื่อไหมคนนั้นออกสื่อไหม ยังไม่รู้ ก็เราก็ต้องยื่นข้อเสนอว่าห้ามออกสื่อ หนูอยู่ในบ้านนั้นเลย แล้วก็บอกให้ชัดเจนว่าต้องให้เงินเดือนเขาเท่าไหร่ สมมติว่าผัวรวยมากๆอันนี้นิทานทั้งหมดนะคะ สมมติว่าการทุกคน สมมติผัวเป็นเจ้าของแบงก์อย่างเงี้ย ชอบมาก เราจะอยู่ดีๆไปยอมให้คนนั้นน่ะที่มาวันที่ผัวเรา successful แล้วแต่เราสู้กับเขามา แล้วมาเอาเขาไปเลยอ่ะเราก็ให้ไม่ได้ถูกปะพี่คิดว่าน่าจะต้องมีกติกาใหม่เพิ่ม หากฎของการอยู่ร่วมกัน ไม่ร่วมค่ะ อยู่ใครอยู่มัน อยู่ใครอยู่ โอ มัน เค คืออยู่ใครอยู่มันไม่ต้องมายุ่งแล้วไม่ต้องมาอยู่ในสื่อไม่ต้องเห็นภาพไม่ต้องอะไรทั้งนั้น บางคนที่รู้สึกว่าเจออย่างเงี้ยก็ไม่ไหวแต่พี่เหมือนเลือกที่จะหาทางอยู่ร่วมกันกับคนที่พี่รักอะ in some way อะ ก็น้องบอกอะว่าเขายังรักเราเหมือนเดิมเขายังไม่ได้บกพร่องอะไรสมมติ2 ปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้บกพร่องเลยแล้วเรามีความสุขกับเขาทุกวันเลยทุกวันที่อยู่ด้วยกัน แต่เขามาเฉลยว่าไอ้2 ปีที่ผ่านมาเขามีอีกบ้านหนึ่งมาทั้ง2 ปีแล้วอย่างอันเนี้ยต้องสร้างกติกาเพราะนั่นแปลว่าไอ้2 ปีเนี้ยเรายังไม่รู้เรื่องเลย เรายังมีความสุขกับเขาเลยเขาไม่ได้บกพร่องนี่แต่ถ้าเกิดเป็นอีกซีนาริโอหนึ่งคือ แม่งบกพร่องมันหายไปเลยมันไม่กลับบ้านมันทิ้งลูกมันนั่นนี่นู่นนี่นั่น เราก็ต้องคำนวณว่า ไม่มีเขาในชีวิตอ่ะ ชีวิตเราจะไม่ต้องกุ้มใจเรื่องเนี้ยชีวิตเราจะดีขึ้นหรือแย่ลงวะ ถึงบอกว่าให้ทำตัวเราให้แข็งแรงใครจะเข้าใครจะออกอ่ะ เขาไปได้เลยเราเลือกเอง พี่เชื่อไหมว่ามันมีคนที่เกิดมาเพื่อที่จะไม่ได้เจอกับใครอะ แต่หนูก็เจอรักไง อย่างน้อยก็เจออาจจะไม่ได้ไปตลอดอย่างนี้ถูกไหม ไม่มีหรอกแต่ว่าแอบรักคนอื่นก็คือถือว่ารัก ถือว่ารักแล้ว ใช่ จริงๆ แอบรักคนอื่นก็คือถือว่ารัก มันก็ แล้วไงมันก็คือเป็นความรักแบบที่ไม่ใช่รักพ่อแม่อะถูกปะแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องเจอใครที่น้องรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยคุยแล้วสนุกจังเลยอะคุยแล้วอยากคุยกับเขาต่ออหรือแบบอยากไปกินข้าวกับเขาต่อไม่รู้ว่ารู้สึกอะไรหรอก คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อยู่กับน้องไปตลอดชีวิตก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในแองเกิลของเพื่อนหรือแฟนหรือสามีหรือเพื่อนตุ๊ดหรืออะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยมันอันนี้ก็คือความรักอีกแบบ ที่จริงโซเมตมันอยู่ได้หลายแบบ เนี่ยพวกน้องก็โซเมต ใช่เกี่ยวเพื่อนก็เป็นโซเมต ใช่พวกน้องก็โซเมตอยากถามน้องๆบ้างอะอยากรู้ว่าไอ้คำถามที่น้องถามพี่อะสมมติว่านอกกายกับนอกใจอะของน้องอะเอาแบบยังไม่แต่งงาน เอานอกกายก่อน เป็นแฟนยังไม่แต่งงาน ยังไม่แต่งงานไม่ได้เลยทั้งสอง ไป เลิกเลย เลิกเลย เหมือนกัน เลิกเลย หนูเป็นโรคข้างรักอะบางทีบางคนอะถ้าหนูไม่ได้นี่ขนาดนั้นอะเรื่อง ไปได้เลย แต่บางทีเวลามันรักมากๆกับพี่คริสไม่แน่ใจว่ะบางทีหนู แฟนนะไม่ใช่สามีนะ
หนูก็ไม่รู้คือบางทีเวลาหนูรักมากๆบางทีหนูก็แบบ ไม่ได้เราต้องไม่ยอมค่ะซีนี่ยังไม่ได้แต่งงานมึงจะยอมอะไรตอนเด็ก ออกเลยไม่ได้เลยสักอย่างกูกลับมาที่เดิม ๆกลับมาที่เดิม เอางี้เดี๋ยวทั้งหมดที่เราจะ แม่นี่ เดี๋ยวเรา เตรียมตัวแล้ว ใช่เดี๋ยวเราคุยกันเนี่ยเดี๋ยวให้พี่คริสถามกลับไปเจอที่หอวังซิสเตอร์ แต่พอเกินถึงไปหอวังซิสเตอร์แล้วอะ เออ จริงๆพี่คริสกับพี่พลอยเป็นพี่น้องในวงการที่พวกเราติดตามเลยคือมันเป็นเคมีที่น่าสนใจมากเว้ยพี่คริสพี่พลอยอะพี่รักกันสนิทกันมากแต่พี่ก็ด่ากันได้แบบเลิศมากอะมันมีรายการหนึงเว้ยแม่ไปกินข้าวด้วยกันใช่ปะแล้วพี่คริสอะไม่ให้พี่พลอยกินข้าวกล้อง และนี่ก็คือข้าว อุ้ยเธออันเนี้ย กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว คือมันเซฟตัวเอง กูถ่ายหอวังซิสกูไม่เคยได้สุขภาพดีเลย คือมันสนิทกันเบอร์นั้นหนูเลยอยากรู้ว่าพี่อะทะเลาะกันจริงๆบ้างปะ ทะเลาะพี่ไม่ได้ทะเลาะกับมันนะมันด่าพี่ตลอดเวลามันมีเป็นคนเดียวในโลกใบนี้น้องคิดมาว่าเห็นปะละใครในโลกใบนี้ไม่มีใครเลยสักคนที่ด่ากูได้แบบนี้ แม่ก็ยังไม่ทำเลยค่ะ พี่พลอย แต่พลอยทำได้อีพลอยคนเดียว แล้วพี่ทะเลาะกันจริงจังปะมันอาจจะไม่ใช่วีดวายแล้วแต่เป็นแบบเฮ้ยเรื่องนี้กูไม่โอเคนะ พอตอนโตอ่ะพี่กุยเดินไปค่อยๆเบาๆพลอยพี่กุยแบบอันนี้ไม่โอเคว่าเชื่อไม่ได้จริงว่าแบบโทษนะมันจะเก็บ คือมันจะเป็น โอเคอ่ะ มันจะบีบจริงจะเป็นบีบจริงจัง แต่ตอนเด็กอ่ะเราก็ทำไม่เป็นแบบนี้ แต่พอไม่คุยกันไป3ชั่วโมงก็คือแม่เรียกกินข้าวก็คือหายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงเหรอ พี่น้องก็เป็นคนแบบโพสิทีฟของคุณมาก ใช่ อยากรู้ว่าพี่เคยร้องไห้กันไหมหมายถึงว่าแบบปรึกษาอะไรสักอย่างแล้วแบบร้องไห้ใส่กัน พี่คริสกับพลอยมีอะไรที่มันแปลกมากเลยเว้ยไม่เคยปรึกษาอะไรกันเลยพี่คริสพูดแค่ประโยคเดียวหรือพลอยพูดแค่ประโยคเดียวแม่งแบบเคลียร์มันไม่ต้องถามใครอีกแล้วเลยอ่ะคือเช่นพี่คริสโทรไปบอกพลอยพี่คริสเลิกกับนี่แล้วนะแล้วก็บอกเหตุผลไป1 2 3โอเคแค่นี้นะวางหูไม่ต้องพูดอะไรอีกเลยเว้ยที่เหลือจากนั้นคือแบบปึ้งส่วนพลอยก็คือเวลาเขามีปัญหาเรื่องความรักหรืออะไรใดๆความอดทนสูงมากจากที่เราสังเกตเองก็ไม่เคยมาบ่นแต่จะรู้อีกทีนึงพร้อมข่าวค่ะ จริงปะเนี่ย ใช่ล่าสุดที่ดูพร้อมข่าวจำได้ตอนนั้น แล้วพี่เขาทำไงพี่ไม่ทำไปไหน พร้อมข่าวก็คือปล่อยข่าวมันรันไปแล้วก็เป็นแบบว่าเจอกันอีกทีคือไม่โทรด้วยนะ แล้วพี่กุสก็ค่อยไปส่องเขาในอินสตาแกรมมันก็ยังทำงานมันก็ยังหัวเราะฟันใหญ่อยู่นะมันก็ยังทำงานมันก็ยังหัวเราะฟันใหญ่อยู่นะมันก็ยังหัวเราะฟันใหญ่อยู่เหมือนเดิมมันก็ทำงานได้เนาะมันก็ยังเล่นกับแมวกับหมาอยู่นะ แต่ก็เป็นห่วงแน่ ใช่แต่ก็แต่พี่กุสเชื่อว่าพลอยก็ทำไม่โทรเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่า SOS เมื่อไหร่อ่ะถ้ารวมฮิตกันเมื่อไหร่อ่ะมีแต่ตายกับตายค่ะ ใช่ เพราะว่าไม่ค่อยเอาจริงพี่กุสกับพี่พลอยคือแบบใจ ติดเล่น ติดเล่นแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยโกรธใครไม่โกรธใครเลยแล้วก็เหมือนทุกคนน่ารักกับเราก็น่ารักกับเขาหมดอะไรเงี้ยแต่คือถ้าเกิดว่ารวมฮิตอะ พี่ว่าเหนื่อยนิดนึง จะรับมือกลับบ้านพี่น้องสองคน พี่ว่าเหนื่อยนิดนึง ก็ดีนะพี่น้องรวมฮิตกูชอบคำว่ารวมฮิต พี่ว่าเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าพี่คริสก็คือถ้าพี่คริสเอาจริงก็คือพี่คริสก็คือไม่ยอมเหมือนกัน แต่พี่คริสก็จะเป็นทางซอฟต์ส่วนพลอยอะถ้าพลอยเขาไม่ยอมอะดูกองทัพเขาด้วยค่ะ ตัวชิวาว่าใจพิษบูเวอร์ จริงๆ ใจ เนาะ เป็นบู จริง ก็ว่าพี่คริสแบบฝึกจิตมานานเอาไม่ใช่แค่เรื่องความรักพี่อยู่ในวงการมานานอะพี่เจอดราม่าเจอนู่นนี่ตลอดเวลาพี่เป็นคนจัดการสิ่งนี้ไง ๆข้ามเลย มีคนด่าเราอยู่ทุก5 นาทีอะเนาะ เราต้องยอมรับให้ได้อะว่ามีคนที่ไม่ได้เห็นชอบกับชุดที่เราใส่ ที่เราคิดว่าเราสวยแล้ว ไม่ว่าจะมาจากแบบหมั่นไส้อิจฉาไม่ชอบหน้า เราไปคอนโทรลใครไม่ได้อะอันนี้คือเรื่องเล็กเนาะเราไม่ได้ยินเราก็ไม่รู้ แต่ต้องรู้ไว้ว่าทุก5 นาที10 นาทีน่าจะมีคนแบบนินทาเราอยู่อะจะดีหรือไม่ดีก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไปเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วส่วนเรื่องดราม่าถ้าเราผิดน่ะก็หาวิธีเคลียร์ที่มันทำให้มันถูกต้อง แต่ถ้าเกิดเป็นดราม่าที่แบบโซไม่จริงอ่ะข้ามไปเลยเพราะว่าอีก3 ชั่วโมงเขาก็ลืม จริงจริง ท้ายสุดจริงๆ ความรัก วันนี้คาดหวังอะไรไหมเห็นอะไรในความรักแบบที่เราอยากจะเป็นไปไหม จริงๆ ถ้าเกิดว่าคนที่สุขภาพจิตดีอยู่แล้วอ่ะมาเจอกันอ่ะ มันก็ยิ่งดีนะคะเชิญชวนเป้าอ่ะเชิญชวนเป้าเชิญชวนเป้าอุ๊ยขอสุขภาพดีก่อนเปิดดีเอ็มก่อนนะแป๊บนึงเปิดดีเอ็มก่อน คนที่สุขภาพจิตดีอยู่แล้วมาเจอกัน ฉันว่าใครที่เห็น เชิ สั ญ ม ชว ภาน ษณ์เนี่ยของพี่คริสอะเขาจะต้องรู้ตัวเองมันนะว่าถ้าจะเข้าไปอยู่กับพี่คริสอะจิตใจเขาก็ต้องเฮลตี้เหมือนกั ใช่รอนะคะคุณพี่ ใช่ เป็นพี่คนต่อไปเหรออย่าพูด แต่ว่าขอฝากไว้นิดนึงค่ะคือ ฝากได้หมดเลย ทุกอย่างที่คุณ
พูดไปอ่ะมันเป็น experience เป็นประสบการณ์ของคริสที่บวกลบคูณหารมาจากประสบการณ์ของคริสนะคริสไม่ได้เก่งกว่าใครแล้วก็ทุกคนมีประสบการณ์ที่เจอมาไม่เหมือนกันเลย ถ้าฟังรายการไหนก็แล้วแต่แล้วได้ข้อคิดอะไรบางอย่างไปใส่เข้าไปในบวกลบคูณหารของคุณน่ะแค่เนี้ยคริสดีใจมากแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้เพราะว่าชีวิตเราไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังไว้ตลกก็แล้วกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่นุ้ยขอบคุณมาก พี่พี ขอบคุณมาก ฝากช่องฝากทุกอย่างคุณพี่อยากฝากอะไรไหม ไม่ฝากไปเจอเราที่หอวังซิสเตอร์เดี๋ยวเอาน้องๆไปค่ะแลกกัน โอเคค่ะเอาพูดชื่อรายการของการชื่อยังไงไหนเล่าค่ะพี่1 2 3 ยังไงไหนเล่า โอเคบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะบ๊ายบาย